เฟอร์จับเบอร์คนไหนอยากซื้อคอนโดหลังแรกบ้างคะวันนี้ปายจะมาแชร์5คำถามสำคัญที่ใช้ถามตัวเองก่อนเริ่มตัดสินใจซื้อคอนโดกันค่ะด้วยความที่ปายนะคะก็เพิ่งเรียนจบมาแล้วก็เพิ่งเริ่มเข้าสู่วัยทำงานเนาะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มเฟิร์สจ็อบเบอร์นั่นเองแหละค่ะทุกคนแล้วพอได้มาทำงานเกี่ยวกับสายอสังหาเนี่ยก็พอจะมีความสนใจมีความรู้พื้นฐานอยู่บ้างพอเริ่มทำงานมีเงินเดือนเริ่มปั้นสเตทเมนต์ได้เนี่ยก็เริ่มมีความคิดกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราอยากจะซื้อคอนโดเป็นของตัวเองซึ่งช่วงแรกที่เริ่มคิดนะคะยังไม่ได้จริงจังมากเนี่ยเห็นคอนโดไหนก็คืออยากได้ไปหมดเลยอะทุกคนแต่พอมันมาถึงสเต็ปที่ต้องมานั่งคิดจริงจังแล้วว่าเฮ้ยเราควรที่จะเริ่มจากตรงไหนดีก็เลยมานั่งนั่งหาข้อมูลนะคะแล้วก็ได้มาเป็นชุดคำถามของตัวเองเพื่อที่จะช่วยเราคิดช่วยเราตัดสินใจว่าเราควรจะซื้อคอนโดดีไหมเดี๋ยวมาดูกันว่า5คำถามที่ปายจะมาแชร์เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะคำถามแรกเลยนะคะต้องถามใจตัวเองก่อนว่าซื้อเพื่ออะไรซึ่งปายก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะว่าเฮ้ยเราจะซื้อคอนโดไปทำไมซื้อเพื่ออะไรกันแน่นะคะอย่างปายถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะดังนั้นก็จะชอบอยู่คอนโดมากกว่าอยู่บ้านเพราะว่าคอนโดเนี่ยมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรามากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางที่สะดวกกว่าหรือส่วนกลางที่ครบครันแล้วบางคนชอบที่สูงชอบชมวิวคอนโดมันก็ตอบโจทย์กว่าถูกไหมและอีกอย่างเนี่ยคือบ้านเขามีพื้นที่เยอะมันดูแลยากกว่าคอนโดดังนั้นก็อาจจะไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่เท่าไหร่ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้ก็คิดว่ามีหลายคนนะคะที่เช่าหอพักเช่าคอนโดอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนจากเช่าเนี่ยมาเป็นผ่อนเพราะว่าตอนนี้ราคาเช่ากับราคาผ่อนเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากสู้เอาเงินที่ไปจ่ายค่าเช่ามาผ่อนเองดีกว่าได้เป็นเจ้าของคอนโดเองด้วยแล้วทีนี้เหตุผลหลักๆในการซื้อเนี่ยก็จะมีซื้อเพื่ออยู่เองกับซื้อเพื่อลงทุนใช่ไหมคะซึ่งเนี่ยแหละค่ะทุกคนเราต้องมานั่งตอบคำถามให้ชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเราจะซื้อเพื่ออะไรกันแน่เพราะว่าการซื้อเพื่อลงทุนกับซื้อเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยปัจจัยในการเลือกซื้อมันค่อนข้างต่างกันมากเลยนะคะอย่างถ้าซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะเราดูที่ความต้องการของตัวเองเป็นหลักเลยแต่ว่าถ้าซื้อเพื่อลงทุนเนี่ยมันจะต้องดูปัจจัยหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดคู่แข่งทำเลดีนู่นนี่เพื่อให้เราได้กำไรที่ดีที่สุดใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องตอบคำถามตรงนี้ให้ได้ก่อนนะที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องมานั่งตอบตัวเองให้ได้ว่าเราพร้อมที่จะแบกรับภาระหนี้ระยะยาวก้อนใหญ่เนี่ยไปเป็น10 ปีได้ไหมถ้าคิดไปคิดมาแล้วยังไม่พร้อมยังไม่มีความจำเป็นต้องซื้อขนาดนั้นก็ไม่ต้องซื้อตอนนี้ก็ได้นะคะทุกคนรอให้พร้อมก่อนก็ยังไม่สายหรือถ้าใครอยากจะลองอยู่คอนโดจริงๆก็อาจจะลองเปลี่ยนเวย์ไปลองเช่าก่อนไหมถือซะว่าเป็นการทดลองอยู่ก่อนซื้อจริงแล้วก็ถือว่าการจ่ายค่าเช่าของเราทุกเดือนเนี่ยเป็นการฝึกวินัยในการจ่ายหนี้ของเราไปก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครคิดว่าเฮ้ยฉันรับไหวแบกไหวก็ไปกันต่อได้เลยค่ะคำถามที่2มีงบประมาณเท่าไหร่โหทุกคนพอมาพูดถึงเรื่องงบเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวเบรกฝันหวานของเราได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าตอนแรกเราคิดว่าเราอยากจะได้คอนโดใจกลางเมืองทำเลทองติด BTS สยามงี้แต่ทุกคนราคามันสูงมากๆสำหรับเฟิร์สจ็อบเบอร์นะคะซึ่งไปก็เชื่อว่าเฟิร์สจ็อบเบอร์หลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้มีเงินเดือนเริ่มต้นสูงขนาดนั้นหรือยังไม่ได้มีเงินเก็บมากขนาดนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเบรกความฝันของเราไว้ก่อนแล้วก็ขยับตัวเองออกมาจากใจกลางเมืองนะคะมาเลือกทำเลใหม่ในราคาที่เอื้อมถึงได้เนาะโดยการซื้อคอนโดเนี่ยหลักๆแล้วมันก็จะมีการจ่ายเป็นเงินสดกับการกู้ธนาคารนะคะแล้วผ่อนเป็นงวดๆเนาะซึ่งถ้าใครมีเงินก้อนแล้วก็สะดวกที่จะจ่ายสดเนี่ยก็ดีเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียดอกแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะกู้เนี่ยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเงินเดือนที่เรามีอยู่ตอนนี้สามารถกู้คอนโดราคาเท่าไหร่ได้บ้างปายก็จะขอมาแนะนำเว็บที่ปายใช้วางแผนการเงินตอนที่จะกู้นะคะโดยเว็บที่ปายใช้นะคะก็จะเป็นของแสนสิริอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยคำนวณเงินกู้นะคะซึ่งที่ชอบเนี่ยคือโปรแกรมเขามันใช้ง่ายดีเนาะเดี๋ยวปายลองสมมุติว่าตอนนี้ปายมีเงินเดือน 20,000 แล้วอยากจะซื้อคอนโดในราคา3 ล้านบาทนะคะทีนี้ปายก็ใส่ราคาลงไปเลือกจำนวนปีธนาคารดอกเบี้ยซึ่งอันนี้ปายก็จะเลือกตามนี้เลยนะพอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแสดงยอดเงินผ่อนต่อเดือนของคอนโดราคานี้นะคะแล้วก็ประเมินเงินเดือนของคนที่จะกู้คอนโดราคานี้ได้ด้วยซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเงินเดือน 20,000 ของปายเนี่ยผ่อนไม่ไหวแน่นอนดังนั้นปายก็จะลองมองหาคอนโดที่ราคาต่ำลงเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับกำลังซื้อของเรานะคะเดี๋ยวปายจะลองใส่ราคาไปอยู่ที่1,200,000 บาทคำนวณออกมาแล้วเนี่ย
ยอดผ่อนต่อเดือนก็ถือว่าพอไหวนะถ้าปายไม่ได้มีหนี้หรือค่าใช้จ่ายส่วนตัวเยอะซึ่งทางนี้มันก็เป็นแค่การประเมินเบื้องต้นนะคะให้เราสามารถนำไปวางแผนการเงินในการซื้อคอนโดของเราต่อได้และนอกจากนี้มันไม่ได้มีแค่ค่าห้องที่เราจะต้องจ่ายนะคะมันยังมีค่าจุกจิกจิปาถะเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าจองค่าส่วนกลางล่วงหน้าคือมันจุกจิกเยอะมากซึ่งเราก็ต้องมีเงินสำรองเพื่อจะเตรียมจ่ายในส่วนนี้ด้วยเนาะดังนั้นเรื่องงบประมาณเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องถามตัวเองแล้วก็วางแผนให้ดีนะคะก่อนที่จะซื้อคอนโดเนาะคำถามที่3ต้องการซื้อทำเลไหนซึ่งเรื่องทำเลก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงนะคะที่เราจะต้องมานั่งถามแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ว่าเฮ้ยเราอยากจะซื้อคอนโดทำเลไหนให้ตรงกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรามากที่สุดเนาะแล้วยิ่งถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะซื้อลงทุนด้วยเนี่ยเราก็ต้องดูว่าความต้องการของกลุ่มเป้าหมายคนที่เราจะไปปล่อยเช่าหรือขายเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่อย่างปายที่เป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคะก็จะชอบเลือกคอนโดที่อยู่ในทำเลที่ใกล้หรือติดรถไฟฟ้าเพราะว่าทุกวันนี้ปายก็มาทำงานด้วยการนั่ง BTS อยู่แล้วเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เลือกคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองเนาะอาจจะขยับทำเลออกมาซักอยู่ในช่วงสุขุมวิทตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แบริ่งเป็นต้นไปมันก็ยังมีคอนโดที่ราคาไม่แรงเราสามารถอื้นถึงได้อยู่แล้วก็จะมีเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาอาจจะไม่ได้ทำงานประจำทำเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยทำงานอยู่ในห้องไม่ได้เดินทางออกไปไหนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกคอนโดติด BTS เนาะแต่อาจจะเลือกคอนโดที่อยู่ไกลแหล่งคอมมูนิตี้เวลาที่หิวแล้วอยากจะลงมาซื้อข้าวหรือจะสั่งแก๊ปอะไรเข้ามาก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่เสียค่าส่งเยอะโอเคแล้วถ้าใครนะคะมองเพื่อลงทุนเนี่ยก็อาจจะแนะนำเป็นทำเลยอดฮิตอย่างทำเลใกล้หรือติดรถไฟฟ้าอย่าง MRT BTS อะไรอย่างนี้หรืออาจจะใกล้สถานที่สำคัญเช่นใกล้ห้างใกล้แหล่งงาน CBD หรือใกล้สถานศึกษาเป็นต้นนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องดูให้สอดคล้องกับงบประมาณที่เรามีด้วยนะคำถามที่4ชอบโครงการสไตล์ไหนบอกเลยว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ปายชอบแล้วก็รู้สึกสนุกสุดๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสเลือกแล้วก็คัดสรรคอนโดที่เราชอบมากที่สุดนั่นเองแต่ว่ามันก็ยากมากเลยทุกคนเพราะว่าโครงการสมัยนี้มีทั้งสวยแล้วก็มีดีไปสักหมดเลยแต่ว่าหลักๆสิ่งที่ปายเอามาช่วยคิดช่วยตัดสินใจในการเลือกเนี่ยก็จะมีเป็นห้องตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราไหมส่วนกลางมากน้อยแค่ไหนระบบรักษาความปลอดภัยหนาแน่นไหมสภาพแวดล้อมภายในภายนอกโครงการดีไหมแนวคิดแล้วก็คอนเซปต์โครงการเนี่ยถูกใจเราไหมและอีกหนึ่งอย่างที่ปายจะให้คะแนนความชอบเยอะเป็นพิเศษนะคะก็คือโครงการที่มีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็น Smart Living Bluetooth Sound System แอปพลิเคชันต่างๆคือปายรู้สึกว่าในยุคนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีใช่ไหมดังนั้นเทคโนโลยีพวกนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้การใช้ชีวิตและการอยู่อาศัยของเรามันสะดวกมากยิ่งขึ้นและคำถามสุดท้าย Developer เชื่อถือได้ไหมจริงๆแล้วข้อนี้มันแอบเป็นความยึดถือส่วนตัวของปายเหมือนกันนะแบบเวลาปายจะเลือกซื้อคอนโดใช่ไหมคะนอกจากจะเรื่องความสวยทำเลราคาดีแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ปายจะเลือกดูเนี่ยคือโครงการนั้นเดฟไหนเป็นเจ้าของแบบสมมติว่าเรามีคอนโด2คอนโดที่รู้สึกว่าความชอบเรามันเหมือนกันอะมันเท่ากันมากเลยปายก็จะไปดูนะคะว่าโครงการนั้นเดฟไหนเป็นคนสร้างเดฟไหนเป็นเจ้าของเราก็จะเลือกเดฟที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อใจมากกว่าซึ่งปายคิดว่าช่วงอายุก็มีผลต่อการเลือกเดฟนะคะอย่างคนสมัยก่อนเขาก็จะเชื่อใจในสุภาลัยกับแสนสิริมากกว่าเพราะว่าเป็นเดฟที่อยู่มานานแล้วก็มีความน่าเชื่อถือเนาะแต่พอมันเป็นคนรุ่นใหม่นะคะอย่างปายเองส่วนตัวปายก็ชอบแบรนด์ AP นะไม่ว่าจะด้วยภาพลักษณ์แบรนด์ห้องที่เขามีการปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่และ AP เนี่ยก็ถือว่าเป็นเดฟที่มีการนำเอาเทคโนโลยีพวก Smart Living เข้ามาใช้ในโครงการเยอะเนาะถ้าพูดถึง AP เนี่ยก็จะนึกถึงแบรนด์สำหรับคนรุ่นใหม่ AP เข้าได้นะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทางเลือกในการซื้อคอนโดสำหรับ First Jobber ก็มีหลากหลายมากขึ้นนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยปายก็อยากจะแนะนำกลุ่มคอนโดที่เป็น affordable คอนโดนะคะซึ่งคอนโดเหล่านี้ก็ทำออกมาในราคาที่ค่อนข้างถูกเลยนะหลายๆโครงการเนี่ยคิดว่า First Jobber สามารถเอื้อมถึงได้ค่ะหรือถ้าใครนะคะไม่ติดว่าจะต้องเป็นคอนโดมือ1เท่านั้นก็อาจจะเปลี่ยนเวมาดูคอนโดมือ2ก็ได้นะถึงแม้ว่าบางโครงการเนี่ยอาจจะเก่าหน่อยแต่ว่าอาจจะได้ห้องที่กว้างทำเลดีและราคาถูกกว่าคอนโดมือ1ในย่านเดียวกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการซื้อคอนโดสักห้องหนึ่งนะคะทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องมานั่งคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยว่าเราจะตัดสินใจซื้อไหมเพราะว่ามันก็มีหลากหลายปัจจัยเนาะในการที่จะทำให้เราตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อซึ่งคำถาม5ข้อที่ปายนำมาแชร์ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามพื้นฐานสำหรับ
ำหรับการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรที่อยากให้ปายมาแชร์เพิ่มเติมหรือใครอยากจะแชร์ความรู้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับ First Jobber ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับช่องคอนโดนิวด้วยนะแล้วคลิปหน้าปายจะมาแชร์เรื่องอะไรกันอีกฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย